ในหัวข้อย่อยนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันนะครับก่อนอื่นมาดูกันก่อนครับว่าฟังก์ชันในคณิตศาสตร์คืออะไรในคณิตศาสตร์นะครับฟังก์ชันจริงๆแล้วก็คือกฎอันหนึ่งครับหรือว่าเป็นคำสั่งเป็น instruction เป็นคำบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับทีนี้ถ้าเรามี input โยนเข้ามาในฟังก์ชันนะครับพอเราผ่านคำสั่งผ่านกฎพวกนี้แล้วปุ๊บ Input จะเปลี่ยนรูปร่างออกมากลายเป็น Output นะครับเซตของ Input ทั้งหมดที่เป็นไปได้ที่เราจะใส่เข้าไปในฟังก์ชันเราจะเรียกมันว่าโดเมนของฟังก์ชันนะครับแล้วก็เซตของ Output ที่เป็นไปได้ทั้งหมดหลังจากที่ผ่านการ process แล้วนะครับเราจะเรียกว่า range นะครับก็คือเซตของ output ของฟังก์ชันนะครับถ้าดูจากแผนภาพนะครับก็คือว่าเรามีเซต A เซต A เป็นเหมือนเซตของ input ที่เราสามารถใส่เข้าไปในฟังก์ชันได้นะครับเราบอกว่าที่จุดนี้พอผ่านฟังก์ชันปุ๊บมันเปลี่ยนรูปร่างหน้าตามากลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับจุดที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เราสามารถใส่เข้าไปในฟังก์ชันอันนี้เราเรียกว่าเป็นโดเมนแล้วก็จุดที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่ได้รับออกมาจากฟังก์ชันนะครับเราเรียกว่าเป็น range นะครับหรืออีกไดอะแกรมหนึ่งที่สามารถบ่งบอกการทำงานของฟังก์ชันได้นะครับก็คืออย่างรูปภาพอันนี้นะครับมองเหมือนกับไอ้เจ้ากล่องเครื่องจักรตรงนี้เป็นเหมือนฟังก์ชันก็คือเวลาที่เราใส่ input เข้าไปฟังก์ชันตัวนี้นะครับไอ้เครื่องจักรอันนี้มันก็จะทำการ process เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของ input ไปตามแต่ที่เราอยากจะบอกมันนะครับทีนี้พอมันผ่าน process เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็ให้ output กับเราออกมานะครับเพราะฉะนั้นกล่องตัวนี้ทำหน้าที่เป็นฟังก์ชันนะครับก็คือทำการ process input ที่เข้ามานะครับแล้วก็บ้วน output ออกไปนะแน่นอนครับว่า input มันไม่ใช่ว่าเครื่องจักรอันนี้เราสามารถใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับไม่ใช่นะครับฟังก์ชันก็จะมีลิมิตของมันว่าโอเคมันจะรับ input ได้เฉพาะobject วัตถุบางอย่างเท่านั้นนะครับแล้วมันก็จะให้ output ออกมาเป็นเป็นวัตถุบางอย่างในกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะครับทีนี้ในการสร้างฟังก์ชันนะครับสามารถทำได้ทั้งหมด4วิธีด้วยกันวิธีแรกนะครับ verbal ก็คือการใช้คำพูดนะครับเป็นการบอกเล่ายกตัวอย่างเช่นอันนึงที่สามารถเห็นได้ชัดว่ามันเป็นฟังก์ชันแน่ๆนะครับก็คือเมนูทำอาหารนะครับสูตรการทำอาหารเป็นต้นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะทำส้มตำเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างวัตถุดิบเหล่านี้นะครับทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ input นะครับเสร็จแล้วพอเรามีวัตถุดิบอันดับที่1เราต้องปอกมะละกออันดับที่2บีบมะนาวอันดับที่3คลุกอันดับที่4โขลกอะไรว่าไปนะครับสเต็ปเหล่านี้เรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับพอหลังจากผ่านโปรเซสเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเราก็จะได้ส้มตำ1 จานส้มตำ1 จานอันนี้ก็จะเป็น output นะครับเป็นต้นนะครับอันนี้คือวิธีการบอกการทำงานของฟังก์ชันนะครับโดยเราสามารถบอกได้โดยการบอกเล่าใช้คำพูดเป็นต้นอีกอันนึงก็คือ numeric นะครับ numeric ก็คือบอกมาเป็นตัวเลขไปเลยผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีตารางอันนี้จริงๆเราสามารถเปิดในโทรศัพท์มือถือเราดูก็ได้นะครับอย่างเช่นเรื่องของการพยากรณ์อากาศเป็นต้นนะครับก็อาจจะเป็นเวลา8 โมงเช้า9 โมงเช้า10 โมง11 โมงแล้วก็เที่ยงนะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิครับ8 โมงเช้าอุณหภูมิอาจจะเป็น23 องศาเสร็จแล้วพอ9 โมงอาจจะเริ่มดีดขึ้นมาเป็น
25 องศา 27 เป็น31แล้วก็32 องศาลักษณะแบบนี้ตารางลักษณะแบบนี้จะเห็นว่าเป็นตัวเลขนะครับก็ตารางตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำหน้าที่บอกการทำงานของฟังก์ชันได้เหมือนกันนะครับ input ของเราคืออะไรเวลาเราดูเราก็ต้องดูก่อนถูกไหมครับว่าเราต้องการคำพยากรณ์ณจุดเวลาตรงไหนอย่างเช่นเราอยากรู้อุณหภูมิตอนที่10 โมงเพราะฉะนั้นโอเคถ้า10 โมงตรงนี้ก็เลยกลายเป็น input output ที่ได้ออกมาก็คือโอเค27 องศานะครับแต่ในกรณีนี้เราไม่ได้รู้การทำงานโดยละเอียดของฟังก์ชันแต่เรารู้ว่า input เข้าไปเป็นยังไงเราได้ output ออกมานะครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วตารางอันนี้ก็เหมือนกับบ่งบอกการเป็นฟังก์ชันเหมือนกันนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือ visual ก็คือรูปภาพนะครับอย่างเช่นเรื่องกราฟเป็นต้นสมมุติว่าเรามีกราฟนะครับแล้วก็เรามีเส้นกราฟนะครับกราฟอันนี้บ่งบอกความเป็นฟังก์ชันได้ยังไงก็คือกราฟเนี่ยเรามีแกน x แกน y ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น input ของเราแกน x เนี่ยทำหน้าที่เป็นเสมือน input นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากรู้ว่าที่ x เท่ากับ2ได้ y เป็นเท่าไหร่เราก็มาดูครับว่าที่ x เท่ากับ2สมมุติว่าได้ y เท่ากับ3อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเส้นกราฟเองก็บอกเราเหมือนกันครับว่าบอกการทำงานบอกการอ่านค่าของฟังก์ชันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เป็นไปได้นะครับก็คือ algebraic ตัวนี้ก็คือให้มาเป็นสูตรเลยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นy เท่ากับ 3x บวก 2อย่างที่บอกครับ x ทำหน้าที่เป็นเหมือน input นะครับเพราะฉะนั้นพอเราโยน input เข้าไปเราเอา input ไปคูณ3แล้วบวกกับ2ซึ่งก็ได้ออกมาเป็น output นะครับกรณีของ algebraic เนี่ยก็คือเราเห็นการทำงานไส้ในข้างมันเลยนะครับทีนี้สำหรับในวิชานี้นะครับฟังก์ชันที่เราสนใจฟังก์ชันที่โดเมนกับ range นะครับเป็น subset ของเซตของจำนวนจริงนะครับแล้วก็ข้อตกลงอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราตั้งชื่อฟังก์ชันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างเช่นฟังก์ชัน f หรือฟังก์ชัน g อาจจะมีฟังก์ชัน h บางทีอาจจะมีฟังก์ชัน l เป็นต้นนะครับจริงๆพวกนี้เป็นแค่ชื่อนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะใช้ยังไงก็ได้บางครั้งเราอาจจะใช้เป็นตัวอักษรกรีกก็ได้ครับอย่างเช่นlambda เป็นต้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า x เป็นตัวเลขตัวหนึ่งในโดเมนนะครับคำว่าโดเมนก็คือเป็นเซตของ input ที่เป็นไปได้ถูกไหมครับทีนี้ถ้า x เป็น input เราจะเขียน output ที่ได้ออกมาเมื่อเราใส่ x เป็น input เนี่ยนะครับ output ตรงนั้นเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็น f วงเล็บ x แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอ f วงเล็บ x แบบนี้หมายความว่าเมื่อเราใส่ x เข้าไปในฟังก์ชัน output ที่ได้ออกมาจากการใส่ x ลงไปเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็น f วงเล็บ x นะครับแล้วก็ฟังก์ชันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ algebraic ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดฟังก์ชันได้โดยการเขียนเลยครับบอกว่า output เนี่ยก็คือ x กำลัง2บวก4เราจะเข้าใจทันทีเลยครับว่าโอเค output นะหน้าตาเป็นแบบนี้เป็น x กำลัง2บวก4แต่ input คืออะไรล่ะ input ก็คือตัว x ไปเลยนะครับเนี่ยไอที่อยู่ในวงเล็บก็คือเป็น input output คือตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเข้าใจได้ทันทีเลยครับว่าฟังก์ชันตัวนี้ทำงานยังไงนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเราต้องการหาค่า f ของลบ3ถ้ากำหนดให้ f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ4อย่างที่บอกไปครับไอตัวที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยคือ input เพราะฉะนั้น input ของเราเป็นลบ3นะครับ output คืออะไร output ก็คือว่าถ้าเราใส่ x เข้าไป output ที่ได้ก็คือจะเป็น x กำลัง2บวก4เพราะฉะนั้นในกรณีของเรานะครับเราใส่
ลบ3เข้าไปในเครื่องจักรนะครับเพราะฉะนั้น output ที่ได้ก็จะเท่ากับลบ3ยกกำลัง2แล้วเอามาบวกกับ4ก็จะได้เป็น9บวก4ซึ่งเท่ากับ13นั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับเครื่องจักรนี้นะครับถ้าเราใส่ลบ3เข้าไป output ที่ได้ออกมาจะเป็น13เป็นต้นนะครับถัดมานะครับในหลายๆครั้งเรามักจะใช้ความสัมพันธ์แทนการบอกฟังก์ชันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคำว่าความสัมพันธ์ก็คือเขียน x กับ y แล้วก็ผ่านเครื่องหมายเท่ากับนะครับผมยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ 2x บวก 1อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือไอ้เจ้าสมการตัวนี้นะครับมันบอกว่า x กับ y สัมพันธ์กันยังไงนะครับแล้วเราจะเรียกตัว x จะเป็นตัวแทนของตัวแปรต้นนะครับแล้ว y จะเป็นตัวแทนของตัวแปรตามนะครับคำว่าตัวแปรต้นก็คือ input นั่นเองเนาะตัวแปรตามก็คือ output นะครับแล้วก็ในเนื้อหาที่เราจะเอามาพูดเนี่ยนะครับก็คือสมมุติไปเลยครับว่าถ้าฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่ที่เราเขียนขึ้นมาในสโคปเนื้อหาอันนี้นะครับเราจะสมมุติว่าโดเมนของมันก็คือเป็นเซตของจำนวนจริงไปเลยนะครับถ้ามันจะเป็นเซตตัวอื่นถ้าโดเมนจะเป็นเซตอันอื่นเดี๋ยวเราจะมาระบุกันอีกทีหลังนะครับทีนี้ยกตัวอย่างฟังก์ชันที่สามารถเห็นได้ในทางเศรษฐศาสตร์นะครับตัวแรกก็คือเป็น demand function นะครับก็คือฟังก์ชันอุปสงค์ถามว่าฟังก์ชันอุปสงค์คืออะไรก็คือราคาที่ผู้ซื้อพร้อมที่จะจ่ายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าผู้ซื้อ1ชิ้นมีความต้องการซื้อ1ชิ้นนะครับราคาที่จ่ายอาจจะเป็น300 บาทแต่ถ้าผู้ซื้อต้องการซื้อ2ชิ้นราคาที่เขาพร้อมจ่ายอาจจะเป็น150 บาทเป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับ Demand Function เนี่ยโดยคุณสมบัติของมันนะครับก็คือว่ามันแสดงความต้องการของผู้ซื้อนะครับโดยธรรมชาติของผู้ซื้อแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าราคาสูงการต้องการซื้อก็ต่ำถูกไหมครับแต่ถ้าราคาถูกผู้ซื้อก็อยากจะซื้อเยอะๆถูกไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ demand function นะครับต่อมาเป็น supply function supply function เป็นฟังก์ชันที่อธิบายความต้องการของผู้ขายนะครับเพราะฉะนั้น supply function เป็นฟังก์ชันของราคาต่อสินค้า1ยูนิตนะครับที่ผู้ขายต้องการขายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาในตลาดถูกมากๆผู้ขายไม่อยากขายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าถ้าราคาในตลาดมีสูงขึ้นมากๆผู้ขายอยากขายออกไปเยอะๆถูกไหมครับเพราะว่าเขาจะได้เงินกลับมาเยอะๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือธรรมชาติของsupply function นะครับถัดมาอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ revenue function ก็คือเป็นฟังก์ชันรายได้นะครับในการคำนวณรายได้จริงๆก็มีสูตรค่อนข้างตายตัวนะครับก็คือว่ารายได้เกิดจากจำนวนที่ขายได้คูณกับราคาต่อชิ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าเราขายได้ x ชิ้นแล้วราคาต่อชิ้นเนี่ยสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของฟังก์ชัน px ได้นะครับเพราะฉะนั้นรายได้จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ x คูณกับฟังก์ชัน px เป็นต้นนะครับแล้วก็ถัดมานะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ cost function หรือฟังก์ชันต้นทุนนะครับฟังก์ชันต้นทุนก็คือถ้าเราต้องการผลิตสินค้า x ชิ้นเราต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ในการผลิตนะครับอาจจะมีค่า fixed cost อาจจะมีต้นทุนในวัตถุดิบในการผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับสไลด์หน้านี้นะครับก็คือฟังก์ชันกำไรนะครับ profit function กำไรเกิดจากอะไรเกิดจากราคาขายลบต้นทุนนั่นเองนะครับ
ถัดมานะครับก็เป็นฟังก์ชันค่าเฉลี่ยนะครับก็จะมีฟังก์ชันต้นทุนเฉลี่ยฟังก์ชันรายได้เฉลี่ยแล้วก็ฟังก์ชันกำไรเฉลี่ยนะครับคำว่าเฉลี่ยหมายความว่าไงหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาต่อชิ้นเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นฟังก์ชันต้นทุนเฉลี่ยก็คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้นทุนต่อชิ้นเป็นเท่าไหร่ก็คือเอาต้นทุนหารด้วยจำนวนสินค้านะครับฟังก์ชันรายได้เฉลี่ยก็คือเอารายได้ทั้งหมดหารด้วยจำนวนสินค้าในลักษณะเดียวกันครับฟังก์ชันกำไรเฉลี่ยก็คือเอากำไรทั้งหมดหารด้วยจำนวนสินค้านะครับ